อยค่ะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปชมนะคะอันนี้เลยค่ะ
อยค่ะ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปชมนะคะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนประกอบของที่ร้านนะคะ คือลูกค้าค่ะสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ ก็จะให้ลูกค้าค่ะเลือกเส้นก่อน เส้นของเราจะมีทั้งหมด6เส้นมีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่มาม่าวุ้นเส้นนะคะแล้วก็เส้นใหญ่ค่ะพอลูกค้าเลือกเส้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะแล้วก็จะทำให้แล้วก็ในปริมาณ1ชามนี้ทำแบบนี้เลยนะคะเสร็จปุ๊บส่วนผสมของเราก็จะมีขาไก่ค่ะแล้วไก่ติดเอ็นไม้ปีกค่ะก็ถึงเลือดแล้วก็เป็นไชเท้ากับมะระตุ๋นค่ะแล้วก็3อย่างนี้ก็จะเป็นผักสดให้ลูกค้าทุกอย่างเนี้ยคือลูกค้าเลือกเองได้หมดเลยนะคะ